ทุกครั้งที่ไปร้านอาหารทะเลหรือสวนอาหารนะคะจะมีอยู่เมนูหนึ่งเนี่ยที่ป้าป้อมสังเกตว่าใครๆก็ต้องสั่งเพราะเป็นเมนูที่กินกันได้ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ถึงเด็กนะคะอร่อยกินง่ายแต่พอจะกลับมาทำที่บ้านทุกคนก็คิดว่ามันน่าจะยากไม่ยากอย่างที่คิดค่ะวันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำปลาทอดน้ำปลาค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenปลาทอดน้ำปลาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นปลากระพงทั้งตัวทอดน้ำปลาแต่เราอยู่คอนโดแบบนี้จะทอดปลาทั้งตัวเนี่ยมันก็ไม่ง่ายมันก็ยุ่งยากแล้วก็เลอะเทอะได้วันนี้ป้าป้อมมีตัวเลือกเป็นปลาที่ป้าป้อมโปรดมากนั่นก็คือปลาอินทรีค่ะแค่ทอดเฉยๆกินกับน้ำปลาพริกก็อร่อยจะแย่แล้วแต่นี้เราจะมาทำซอสน้ำปลาขอให้เข้าใจนะคะปลาทอดน้ำปลาก็คือปลาทอดกินกับซอสน้ำปลาค่ะเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเตรียมตัวหั่นอะไรเนี่ยป้าป้อมจะขอตั้งกระทะเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะน้ำบันเดียวเนี่ยเราจะทอดทั้งกระเทียมพริกและตัวเนื้อปลาค่ะป้าป้อมใส่น้ำมันลงไปค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะเวลาทอดปลาป้าป้อมอยากให้น้ำมันท่วมปลาจะได้เป็นสีเหลืองทองและค่อนข้างกรอบค่ะเรามาเริ่มหั่นของที่แห้งที่สุดก่อนนั่นก็คือพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะง่ายๆเลยค่ะหั่นตามขวางไม่ต้องบางมากนะคะถ้าบางมากป้าป้อมบอกเลยเสี่ยงกับการไหม้สูงมากค่ะป้าป้อมจะส่งเนื้อพริกให้เม็ดพริกร่วงลงไปก่อนค่ะอันนี้เป็นตัวเลือกไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่ความสวยงามและความกรอบเนื้อสัมผัสอย่างที่ป้าป้อมบอกค่ะจะมีกลิ่นหอมขึ้นอย่างที่สองที่เราจะหั่นนะคะก็คือกระเทียมเอาไปทอดค่ะจะหั่นตามขวางหรือตามยาวก็ได้ค่ะให้ชิ้นค่อนข้างเสมอกันแบบนี้วันนี้ที่ป้าป้อมเลือกใช้ปลาอินทรีก็เพราะว่าเป็นปลาที่เนื้อแน่นจะเป็นปลาตัวค่อนข้างใหญ่การที่ปลาอินทรีตัวใหญ่เขาก็จะหั่นขายเป็นชิ้นการอยู่คอนโดเราใช้ลงในกระทะเล็กได้อะไรได้ซึ่งป้าป้อมเชื่อว่าน่าจะสะดวกกว่าการทอดปลาทั้งตัวซึ่งต้องใช้กระทะใหญ่น้ำมันใหญ่แล้วก็กระเด็นมากๆค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นเลยเราจะเริ่มทอดทุกอย่างที่เราเตรียมไว้อย่างแรกก็คือพริกชี้ฟ้าที่หั่นไว้จำดีๆนะคะเพราะว่าการใช้พริกชี้ฟ้าเนี่ยป้าป้อมจะไม่ใส่แป้งอะไรเลยน้ำมันก็ร้อนแล้วจุดแดงๆของเราเริ่มหายไปแล้วค่ะป้าป้อมเคยใช้คำหนึ่งว่าการทอดพริกคือการลวกพริกค่ะป้าป้อมจะเอาพริกเนี่ยใส่กระชอนก่อนแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะจะมีแค่พรายของน้ำมันเบาๆเท่านั้นถ้าสมมติเขาสู้แบบแรงมากเกินไปเนี่ยพริกจะไหม้ตอนนี้ก็ได้กลิ่นแล้วนะคะคอยเอาขึ้นมาดูแบบนี้ค่ะอันนี้สีสวยและเริ่มกรอบแบบนี้พอแล้วค่ะเห็นไหมคะสียังสวยอยู่แต่กรอบแล้วขอให้เข้าใจว่าป้าป้อมใช้คำว่าลวกพริกนะคะต่อไปนะคะก็คือกระเทียมป้าป้อมจะเอาแป้งสาลีลงไปคลุกเพื่อให้เนื้อของกระเทียมแห้งเวลาทอดจะได้กรอบขึ้นมาอีกป้าป้อมจะใส่ตรงนี้ก่อนที่กระชอนและป้าป้อมจะร่อนเอาแป้งที่เป็นเศษออกเห็นไหมคะกระเทียมก็จะคลุกกับแป้งเป็นแบบนี้ค่ะเราร่อนแป้งส่วนเกินออกนะคะและคราวนี้ละค่ะเราจะใส่ลงไปในน้ำมันเดี๋ยวคอยดูนะกระเทียมที่ออกมาจะเหมือนกระเทียมเจียวเฉยๆที่ไม่ได้คลุกแป้งเลยค่ะแต่สีจะค่อนข้างสวยเพราะแห้งแล้วคนอยู่ตลอดเวลาค่ะท
ถ้าเราใส่แล้วเราทิ้งลงไปเนี่ยเขาจะไหม้เฉพาะขอบและไหม้เป็นจุดๆค่ะบอกเลยนะคะป้าป้อมใช้ไฟกลางค่ะไม่ใช้ไฟแรงแต่ไฟกลางที่น้ำมันร้อนค่ะจำได้ไหมคะตอนที่ป้าป้อมเคยสอนเจียวกระเทียมเจียวหอมป้าป้อมให้ตักขึ้นก่อนความเหลืองที่เราต้องการเอาขึ้นเร็วไปกระเทียมก็จะไม่เกรียมไม่กรอบแต่เอาขึ้นช้าไปกระเทียมก็จะไหม้ค่ะพอเริ่มเหลืองนะคะป้าป้อมก็ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะค่ะกระชอนก่อนแล้วก็มีจานรองกระดาษไว้เพื่อซับน้ำมันค่ะขณะนี้นะคะความร้อนในตัวกระเทียมยังมีอยู่ดังนั้นเดี๋ยวเขาก็จะเหลืองเข้มขึ้นอีกหน่อยค่ะต่อไปนะคะเราจะมาถึงตัวปลาอินทรีข้อแรกเลยเมื่อเราทำความสะอาดปลาซื้อปลามาแล้วป้าป้อมขอให้ซับน้ำให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าปลาชื้นมากๆนะคะนอกจากน้ำมันกระเด็นแล้วความกรอบมันจะหายไปค่ะป้าป้อมก็เลยใช้แค่เกลือกับพริกไทยธรรมดาค่ะป้าป้อมจะโรยเกลือป่นนะคะกับพริกไทยขาวป่นค่ะอันนี้จะเป็นรสชาติที่ติดกับเนื้อปลานะคะทำทั้งสองด้านค่ะไม่ต้องเค็มมากนะคะแค่มีรสชาตินิดหน่อยก็พอแล้วป้าป้อมจะเอาปลาลงไปชุบแป้งแห้งแบบนี้ค่ะแป้งที่ป้าป้อมใช้อันนี้แป้งเดียวกันกับที่ใช้คลุกกระเทียมนั่นก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะการทอดปลานะคะป้าป้อมแนะนำเลยว่าน้ำมันต้องท่วมแล้วก็น้ำมันต้องร้อนถ้าเป็นชิ้นปลาบางก็สามารถที่จะใช้ไฟแรงได้แต่ถ้าปลาทั้งตัวและมีกระดูกอยู่ข้างในป้าป้อมขอให้ลงที่น้ำมันร้อนและไฟไม่แรงมากค่ะเพื่อที่เนื้อปลาด้านในจะได้สุกจริงๆเห็นไหมคะถ้าสังเกตดูดีๆตอนนี้แป้งที่ติดอยู่กับเนื้อปลาเนี่ยเรียกว่าแทบจะหายไปหมดแล้วค่ะมองดูแล้วชิ้นไม่หนามากป้าป้อมสามารถเร่งไฟให้เขาเหลืองเท่านั้นเชื่อไหมคะว่าใช้ได้เลยลองสังเกตดูนะคะวิธีการซับเนื้อปลาให้แห้งแล้วคลุกแป้งแห้งเนี่ยป้าป้อมใส่ลงไปน้ำมันไม่กระเด็นใส่ป้าป้อมเลยแต่ถ้าเนื้อปลายังเปียกอยู่รับรองเลยค่ะกระโดดหนีไปอีก3 เมตรเราพลิกดูได้นะคะว่าเขาเหลืองพอหรือยังจริงๆแล้วความเหลืองของปลาเนี่ยมีผลมาจากเราใช้น้ำมันเดิมที่ทอดพริกน้ำมันเดิมที่เราทอดกระเทียมเชื่อได้เลยค่ะปลาของเราจะเหลืองง่ายกว่าเพราะว่ามีเศษของแป้งที่ปนอยู่ในน้ำมันค่ะเราทอดปลาจนเหลืองทั้งสองข้างนะคะและปลาทอดที่เราได้ผิวกรอบนอกและนุ่มในแบบนี้ค่ะเรานำขึ้นมาพักซับน้ำมันไว้เลยค่ะปลาทอดที่เราจะพักไว้อย่าลืมที่ป้าป้อมบอกนะคะมันจะไม่เหลืองแบบตามที่ร้านอาหารเขาขายกันเพราะเนื่องจากว่าน้ำมันเราเป็นน้ำมันใหม่ไม่ได้ทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ของเรารับรองปลอดภัยแน่ค่ะตอนนี้ป้าป้อมจะเอาน้ำมันออกพักไว้ค่ะจากนั้นป้าป้อมจะเช็ดกระทะให้สะอาดไม่มีเศษแป้งแต่ไม่จำเป็นต้องล้างนะคะเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นเดียวกันอยู่แล้วจากนั้นป้าป้อมก็จะเอาน้ำมันเดิมที่เรากรองจนใสขนาดนี้เห็นไหมคะใส่ลงไปในกระทะค่ะแค่ทัพพีเดียวก็พอนะคะลดไฟหน่อยค่ะกลางค่อนข้างแก่ค่ะน้ำมันร้อนอยู่กระทะก็ร้อนอยู่นะคะป้าป้อมจะใส่น้ำตาลมะพร้าววันนี้ป้าป้อมใช้น้ำตาลมะพร้าวที่350 กรัมค่ะลงไปผัดในน้ำมันที่เราทอดปลาทอดกระเทียมทอดพริกบอกเลยตอนนี้กลิ่นน้ำมันหอมมากนะคะนี่แหละค่ะถ้าสังเกตเห็นแบบนี้คือสิ่งที่ป้าป้อมเรียกว่าน้ำตาลเริ่มจะสุกนั่นคือละลายหมดเนื้อใสขึ้นสีก็จะเข้มขึ้นด้วยค่ะกำลังจะใช้ได้นะคะสิ่งที่ป้าป้อมเตรียมไว้การจะกินปลาทอดน้ำปลาเนี่ยเราต้องใช้น้ำปลาดีน้ำปลาดีคือน้ำปลาแท้ที่ทำจากปลาจริงๆอันนี้อย่างป้าป้อมเนี่ย
เห็นว่าอาจจะมีปลาไส้ตันปลาโน่นนี่เยอะแยะนะคะ เราต้องชิมและต้องรู้ว่าเราชอบน้ำปลาอันไหนบางน้ำปลาหวานนะคะบางน้ำปลาก็เค็มกว่าคนอื่นเขา 25% อันนี้ต้องแล้วแต่เลยค่ะแต่ถ้าไม่ใช่น้ำปลาแท้ระวังเหม็นคาวนะคะน้ำตาลก็สุกแล้วกำลังเดือดใส่น้ำปลาลงไปป้าป้อมจะค่อยๆใส่ไปทีละ100 ซีซีก่อนค่ะอันนี้ต้องระวังนะคะจะมีการเดือดพุ่งขึ้นมาค่ะถ้าใครมายืนอยู่ในครัวป้าป้อมนะนอกจากควันขโมงแล้วจะได้กลิ่นของน้ำปลาดีเลยล่ะค่ะใส่ไปพอละลายเสร็จแล้วป้าป้อมจะใส่เพิ่มอีก50 ซีซีค่ะไหนชิมซิอร่อยไหมแต่ตอนชิมนี่เตือนเลยนะคะว่าต้องระวังเพราะร้อนมากทั้งน้ำตาลและน้ำมันเป็นตัวที่อมความร้อนค่ะโอ้โหสิ่งที่ได้มันจะเป็นน้ำปลาที่อร่อยค่ะเราเอาปลาที่เราทอดไว้ลงไปคลุกเลยค่ะอันนี้แล้วแต่บางบ้านเลยนะคะบางบ้านอาจจะแยกซอสน้ำปลาไว้แต่ป้าป้อมคลุกค่ะเห็นไหมคะเนื้อเงาสวยงามมากแค่นี้ใช้ได้แล้วค่ะนี่แหละค่ะปลาทอดน้ำปลาก่อนที่เราจะเอาไปจัดแต่งให้สวยงามไปเราไปจัดแต่งกันเลยส่วนซอสน้ำปลาที่เหลือใช้ได้อีกค่ะเก็บใส่ขวดไว้เวลาจะกินก็ทอดปลาแล้วส่วนซอสน้ำปลาก็เอามาอุ่นร้อนแล้วก็คลุกปลาไปแบบนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาจัดลงจานให้น่ากินทางบ้านป้าป้อมก็เหลือผักชีอยู่ต้นเดียวนี้แหละค่ะหาได้ในตู้เย็นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้จริงๆปลาทอดน้ำปลาแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วนะคะพวกเนี้ยเครื่องประกอบให้แค่สวยเท่านั้นล่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะปลาอินทรีทอดน้ำปลาของเราไม่ยากใช่ไหมคะจริงๆแล้วเวลาเรากินเนี่ยป้าป้อมกินกับข้าวสวยร้อนๆกลิ่นน้ำปลาหอมๆก็อร่อยแล้วแต่ถ้าใครอยากได้รสเปรี้ยวมาตัดความเค็มความหวานของน้ำปลานะคะป้าป้อมแนะนำให้กินคู่กับยำมะม่วงเปรี้ยวค่ะก็แค่ง่ายๆซอยมะม่วงเป็นเส้นบางๆใส่หอมแดงใส่พริกขี้หนูแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยคลุกให้น้ำเปรี้ยวๆของมะม่วงออกมาเองค่ะแล้วกินคู่กันปลาทอดน้ำปลายำมะม่วงอร่อยนะคะหรือจะทำน้ำปลาพริกที่หนักมะนาวหน่อยก็กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้ดีค่ะดังนั้นนะคะปลาทอดน้ำปลาไม่ใช่ของยากของชาวคอนโดอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคนสามารถทำเองที่คอนโดตัวเองได้เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ